วันนี้เป็นมื้อที่4ที่ทีมงานพวกเราได้ลงช่วยเหลือประชาชนอยู่เมืองน้ำท้าแขวงหลวงน้ำท้าเนาะก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายพวกเราจะได้กลับสู่นครหลวงเวียงจันทร์หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนี้ก็จะได้มอบให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่สืบต่อในการช่วยเหลือประชาชนแล้วทีมงานพวกเราก็จะได้กลับสู่นครหลวงเวียงจันทร์เพื่อไปเบิ่งทางนครหลวงเวียงจันทร์ว่ามีปัญหาน้ำท่วมคือกันบ่จังใดก็สิรอถ้าเบิ่งนํกันเนาะตอนนี้ก็ถือว่าสภาพน้ำหลวงน้ำทาก็ถือว่าได้แห้งลงแล้วเนาะถือแห้งลงแล้วแต่ที่เหลือนี่คือขี้เหยื่อต้องได้ซอยประชาชนอนามัยซอยกันอนามัยอย่างเต็มที่แล้วนี่แล้วก็ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติหลายอันหลายอย่างก็ได้หายไปกับหูกับตากับสายน้ำเลยเนาะถือว่าประชาชนได้รับผลกระทบหลายถ้าหากผู้ใดต้องการที่จะช่วยเหลือหรือว่าอยากจะไปซอยอุปกรณ์การอนามัยอุปกรณ์เรือนซานบ้านซองจะเป็นโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นต่างๆก็สามารถที่จะไปซอยเพิ่นได้เนาะจะไปซอยโดยกงก็ได้หรือจะไปซอยโดยวิธีใดก็ได้หรือว่าจะติดต่อทางพวกเราก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการที่จะไปสนับสนุนพ่อแม่ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบหนักในแขวงหลวงน้ำทาเนาะก็ถือว่าเป็นบทเรียนตัวหนึ่งในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีความสูญเสียและก็เสียหายหลายที่สุดในหลายกว่าปีผ่านๆมาปีกายก็ท่วมแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าท่วมหนักกว่าปีกายเนาะประชาชนตอนนี้ต้องการอุปกรณ์ในการทำความสะอาดเนื่องจากว่าระบบน้ำประปาระบบน้ำก็ยังสะอาดก็ยังบ่มีฉะนั้นความต้องการตอนนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มหรือว่าข้าวปลาข้าวสารอาหารแห้งต่างๆเนาะก็ถือว่าสามารถที่จะไปซอยประชาชนเขาเจ้าได้ถ้าผู้ใดมีจิตใจศรัทธาหรือว่ามีน้ำจิตน้ำใจก็สามารถแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ซึ่งกันและกันเนาะอันนี้ดังที่ท่านเห็นแล้วท่านนำทางก็เปื้อนแบบนี้แหละต้องการอนามัยต้องการแห่งงานพอสมควรแล้วเพื่อจะได้ไปอนามัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบต่างๆเนาะมื้อนี้ทีมงานพวกเราจะได้ออกไปแจกข้าวของข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและเครื่องกินจำนวนหนึ่งเนาะถึงแม้นว่ามันจะบ่หลายพวกเราก็เฮ็ดตามกำลังที่พวกเรามีเนาะก็เริ่มเลยเนาะไปแจกไปเข้าแต่ละบ้านไปจังซั่นแหละพ่อพี่น้องพวกเราก็เห็นสภาพนํกันนี่เนาะถ้าบ่มีเกือโบกนี่ก็เข้าไปยากพอสมควรก็จะได้เคาะประตูไปเบิ่งคนที่เพิ่นเจ้าของเงินเพิ่นย่างมานะก็ถือว่าลึกเติบพอสมควรได้พ่อพี่น้องเอ้ยน้ำก็ยังขังอยู่แบบนี้เนาะต้องการระบายอยู่ก็ยังมีหลายพื้นที่ต้องการระบายแบบนี้พ่อพี่น้องพวกเราก็จะได้แจกแล้วก็ตามที่เราสามารถเข้าไปได้นั่นแหละเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศการแจกเครื่องแจกของขอบใจทุกงามทุกคนเด้อขอบใจผู้สนับสนุนพวกเราถึงแม้ว่าจะน้อยก็น้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันขอบใจต้นขาวขนาดนี้ต้นน้อยมันด้วนแล้วลูกก็นั่งกันนะเพื่อนย่างเดียวหมดเลยนะเปล่ามาเริ่มเปลี่ยนอัพเลยเมื่อนั้นว่าที่พวกเราไม่เอาสักทีล่ะคนนั่งดูควรขอขี้ต้มแล้วด้วยแล้วดีเนี่ยนะบักซิดคุณว่าลุงตะกวาเอาให้ขอบใจอะไรขอบใจเด้อเด้อรถกินกับมันจะบูนะขอบใจด้วยนะลูกเด้อกินกับแม่เด้อเมื่อวานนี่กลายมาเห็นรถข้างพวกถูกสภาพก้อนตับน้ำมันหลวงมันโดนเกี่ยวโดนไปนู่นแล้วไม่เขาให้ไม่หิวนะเพื่อนบ้างนะเพื่อนน่าถูกก็ถ่วงบ้างถ่วงเด้อ้าวไม่เขาให้ขอบใจอะไรขอบใจเด้อเด้อรถกินกับมันจะบูนะขอบใจด้วยนะลูกเด้อกินกับแม่เด้อ
เขาร้ายเนาะในเนาะดินเนาะ ตายดอกเมื่อไหร่จังจ้ายางขอโทษขอใจอันนี้มันเขาอยู่ตาแกงมันจอยเด้อดำหน้าเลยไม่เข่าเลยเพียงนี่ตัวเล่เพียงหัวเขาผู้กับผู้จะเมื่อยหัวใจมันก็สูบไปแห้งที่เป็นลมตายว่าอันเชิงไม่ได้หางแต่กูไม่ขี่ตัวมันได้ลองคอยก็ไม่ได้หางได้พินเราให้เอานั่งงั้นเอาแล้วเลย In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship, upon the storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. In the silence of the night, all the chaos of the